โอ้โหพี่ทรายเล่าแต่เศรษฐกิจแบบไม่ดีกันหมดเลยแล้วเศรษฐกิจดีๆมันอยู่ที่ไหนล่ะคะคลิปนี้เราจะมาพูดถึง Hidden Gems เพชรที่ซ่อนอยู่ของอาเซียนมันก็คือประเทศไม่ใช่ไทยแลนด์แต่คือประเทศมาเลเซียค่ะถ้าจะดูว่าใครรวยที่สุดแบบรวยที่สุดจริงๆนะจะต้องไปดู GDP per capita ค่ะหรือว่ารายได้ต่อหัวของประเทศนั้นๆซึ่งในอาเซียนนะคะถ้าไม่นับรวมสิงคโปร์ที่เป็น financial hub การเงินของภูมิภาคแล้วก็ไม่นับรวมบรูไนที่น่าจะร่ำรวยมาจากน้ำมันแล้วก็อันดับ 3 GDP per capita ที่สูงที่สุดคือประเทศมาเลเซียค่ะซึ่ง GDP per capita ของมาเลเซียปี 2024 อยู่ที่หัวละ 11,700 ดอลลาร์สหรัฐต่อหัวต่อปีคิดเป็นเงินไทยก็คือคนมาเลเซียสามารถทำรายได้อยู่ที่ปีละราวๆ 390,000 บาทต่อคนต่อปีค่ะประเทศไทยประเทศไทย GDP per capita ของเรานะคะก็อันดับ 4 รองจากมาเลเซียแต่เป็นตัวเลขที่ห่างกันเยอะนิดนึงนะ GDP per capita ของเราอยู่ที่ 6,380 ดอลลาร์สหรัฐต่อหัวต่อปีหรือว่าคิดเป็นเฉลี่ยนะคะคนไทยทำรายได้ต่อหัวอยู่ที่ปีละ 210,000 บาทต่อคนต่อปีค่ะซึ่งประเทศมาเลเซียเนี่ยความมหัศจรรย์ของเขาก็คือใช่เขาเคยเป็นประเทศที่เป็นเมืองขึ้นด้วยเป็นประเทศที่ยากจนมาก่อนด้วยดูจาก GDP ของมาเลเซียนะคะเราย้อนกลับไปช่วงปี 1960 ค่ะ GDP ของมาเลเซียเนี่ยมันอยู่แค่ประมาณ 2,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเท่านั้นเองนะคะแล้ว GDP ของมาเลเซียมันก็ต่ำๆไม่ได้ขึ้นอะไรเยอะแยะไปจนถึงปี 2000 ก็คือตอนปี 2000 อ่ะ GDP ของมาเลเซียมันมาอยู่ที่ 93,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วใช่ไหมคะแล้วใช้เวลาอีกแค่10 ปีอะ GDP ของมาเลเซียวันนี้เกือบ 400,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐแล้วนะโตแบบ4 เท่าแล้วถามว่าอยากรู้ของไทยใช่ไหมของไทย GDP ก็ไม่แย่นะคะอยู่ที่ 515,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อหัวต่อปีแต่ด้วยความที่คนไทยเราเยอะไงคนไทยเรามี 71.7 ล้านคนพอเอามาหารแล้วก็เลยรายได้ต่อหัวต่ำกว่าของมาเลเซียค่ะมาเลเซียมี GDP 400,000 ล้านประชากร 35.13 ล้านก็เลยมี GDP per capita เยอะกว่าซึ่งความคนน้อยแต่ทำเงินได้เยอะเนี่ยมันเป็นหนึ่งในเอกลักษณ์ของมาเลเซียเลยนะเพราะว่าประเทศมาเลเซียเขาร่ำรวยขึ้นมาได้โดยที่เอาจริงไม่ได้จำเป็นจะต้องมีกำลังคนเยอะๆไม่ได้จำเป็นจะต้องแบบทำแบบจีนที่จะต้องใช้แรงงานเยอะๆแล้วเขาก็ไม่จำเป็นจะต้องทำด้วยเพราะว่ามาเลเซียมีจุดแข็งอย่างอื่นที่เขาสามารถใช้ได้แล้วก็เป็นจุดแข็งที่จะสร้างความมั่งคั่งได้ระยะยาวด้วยสิ่งนั้นก็คือสิ่งที่มีแค่เงินก็ได้มาไม่ได้นะคะแต่จะต้องมีบุญมากๆด้วยค่ะก็คือโลเคชันของประเทศมาเลเซียนั่นเองดูตำแหน่งแผนที่มาเลเซียกันนะคะซึ่งเราจะเห็นว่าโอ้โหมาเลเซียคือตั้งอยู่เหมาะเจาะเลยระหว่างเส้นทางการขนส่งทางเรือที่คึกคักที่สุดในโลกแบ่งออกเป็น2แผ่นดินใหญ่นะคะแล้วก็ล้อมด้วยน่านน้ำที่แบบบีซี่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยมาเลเซียเนี่ยตั้งอยู่ที่4แยกเส้นทางทะเลที่สำคัญเลยนะคะตรงช่องแคบมาลากาค่ะเชื่อมต่อมหาสมุทรอินเดียแล้วก็ทะเลจีนใต้ซึ่งเป็นเส้นทางการขนส่งทางเรือที่แบบมูลค่ามหาศาลมากใครจะขนส่งทางทะเลมาภูมิภาคนี้ก็จะต้องผ่านตรงนี้เนี่ยแหละเรียกว่าการค้าในโลกที่จะต้องผ่านทางทะเลนะ1 ใน 4ต้องผ่านเส้นทางนี้แหละค่ะแล้วก็ยังเป็นจุดคอขวดสำหรับการนำเข้าพลังงานไปสู่ประเทศจีนด้วยและด้วยตำแหน่งทางภูมิรัฐศาสตร์ของประเทศมาเลเซียที่เรียกว่าแต้มบุญสูงมากๆนี้นะคะก็เลยทำให้ประเทศมาเลเซียมีศักยภาพไม่ยากเลยที่จะมีอิทธิพลสูงสุดประเทศหนึ่งในภูมิภาคนี้ไม่ต่างอะไรจากตอนที่เกาหลีใต้ญี่ปุ่นรุ่งเรืองเฟื่องฟูเลยและที่สำคัญไปกว่าเรื่องการค้านะคะก็คือเรื่องที่ตั้งของมาเลเซียเนี่ยมันเป็นจุดหนึ่งเลยนะที่ทำให้มาเลเซียเขาสามารถมีที่ยืนบนเวทีโลกได้แบบสง่าผ่าเผยค่ะเพราะว่าประเทศใหญ่หรือใครก็ตามนะถ้าคิดจะมารังแกมาเลเซียต้องกลับไปคิดใหม่คิดดีๆอีกรอบเพราะประเทศมาเลเซียอยู่ตรงไหนอยู่ตรงพื้นที่4แยกการค้าทางทะเลที่มีมูลค่ามหาศาลของโลกเรียกว่าการค้า1 ใน 4ของโลกต้องผ่านเส้นทางของมาเลเซียนี่แหละซึ่งก่อนที่จะเล่าว่าเศรษฐกิจของมาเลเซียมันดีมันโตขึ้นมาได้ยังไงเดี๋ยวไซย้อนอดีตให้ฟังก่อนเพราะว่าประเทศมาเลเซียอย่างที่บอกว่าเขาก็เคยเป็นหนึ่งในประเทศที่เป็นอาณานิคมใช่ไหมซึ่งก่อนที่จะได้รับเอกราชนะมาเลเซียคือเป็นส่วนหนึ่งของอาณานิคมที่เรียกว่า British Malaya แล้วเป็นประเทศที่ได้รับมอบหมายจาก
ผู้ล่าอาณานิคมให้เป็นคนจัดหาสินค้าโภคภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นสินค้าเกษตรดีบุกยางปาล์มน้ำมันอันนี้ส่งให้กับประเทศมหาอำนาจแต่ว่าพอหลังสงครามโลกครั้งที่2ค่ะชาวมาเลเซียเขาก็รวมตัวกันต่อต้านการปกครองแบบอาณานิคมซึ่งตอนนั้นมันนานมากนะคะชาวมาเลเซียใช้เวลาประมาณ20 ปี2 ทศวรรษในการต่อสู้กับเจ้าอาณานิคมเพื่อที่จะให้ตัวเองมีจุดยืนอย่างอิสระบนโลกใบนี้และในที่สุดก็ได้รับอิสระนะคะในปี 1970 ค่ะซึ่งตอนที่ได้รับอิสระมานะคะก็คือโลกกำลังเปลี่ยนเลยเรียกว่าตอนนั้นโลกกำลังแบบโอ้โหมุ่งมั่นทำการค้ากันแบบอย่างไวเลยแล้วพอได้รับอิสรภาพมานะคะสิ่งแรกเลยที่รัฐบาลมาเลเซียทำก็คือตั้งนโยบายเศรษฐกิจที่มุ่งเป้าเลยว่าจะเน้นในการลดความจนลดความเหลื่อมล้ำและส่งเสริมพัฒนาเรื่องการศึกษาและโครงสร้างพื้นฐานของประเทศค่ะเรียกว่ารัฐบาลมาเลเซียในยุคนั้นเนี่ยเป็นหนึ่งในรัฐบาลที่หายากมากๆเลยนะคะที่กำหนดเป้าหมายระยะยาวของประเทศในระดับโครงสร้างพื้นฐานซึ่งเดี๋ยวไซในคลิปนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าประเทศมาเลเซียเขาทำยังไงถึงจะสร้างรายได้สร้าง GDP ให้กับประเทศโตได้เร็วขนาดนั้นในช่วง20 ปีที่ผ่านมาซึ่งเงินที่เขาหาได้ตรงนี้แหละในช่วง20 ปีที่ผ่านมานี่แหละมันวนกลับมาตรงจุดที่รัฐบาลในยุคนั้นตั้งนโยบายเอาไว้เพื่อการสร้างโครงสร้างพื้นฐานของประเทศค่ะแล้วมันประสบความสำเร็จเพราะว่าเงินที่ประเทศมาเลเซียหามาได้ก็วนกลับมาสนับสนุนการศึกษาพัฒนาการศึกษาสร้างโครงสร้างพื้นฐานลงทุนพื้นฐานของประเทศนะคะส่วนรายได้ที่มาเลเซียทำได้เนี่ยหลักๆคือมาเลเซียเน้นการส่งออกค่ะเพราะว่าตั้งแต่เป็นอาณานิคมก็ได้รับมอบหมายหน้าที่ให้ส่งออกสินค้าเกษตรไปใช่ไหมคะก็เลยทำต่อค่ะซึ่งการตัดสินใจที่จะหารายได้เข้าประเทศโดยการส่งออกถือว่าเป็นทางเลือกที่แบบถูกทุกตรงของมาเลเซียเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพยากรท้องถิ่นที่มีดีอยู่แล้วเรื่องความเชี่ยวชาญความชำนาญและเรื่องของโลเคชันในการที่จะค้าขายกับต่างชาติด้วยตอนนั้นมาเลเซียเนี่ยเขาก็เป็นประเทศหนึ่งที่ต้องบอกก่อนว่าตอนเริ่มต้นเขาก็คือไม่ได้รวยแล้วก็แบบไม่ได้มีความรู้อะไรเพิ่งจะได้รับอิสรภาพเนาะเขาก็เลือกที่จะเรียนรู้จากประเทศที่เป็นเสือ4ตัวก็คือเสือ4ตัว Big Four ASEAN Tiger Economies ได้แก่ฮ่องกงสิงคโปร์เกาหลีใต้แล้วก็ไต้หวันส่วนการส่งออกที่มาเลเซียเขาเน้นแล้วก็โดดเด่นมาตั้งแต่ช่วงแรกเลยก็คือพวกเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายสิ่งทออะไรแบบนี้แล้วตอนนั้นเนี่ย globalization กำลังมาเลเซียเขาก็เลยคิดว่าโอเคถ้างั้นเขาจะตั้งเขต free trade area นะก็เลยตั้ง free trade area ที่ปีนังค่ะต่างชาติก็เลยชอบมาขายของกันตรงนี้เลยแบบโลเคชันมันดีโลเคชันมันได้แล้วพอจูงใจต่างชาติมาได้เนี่ยโอเคการค้าของมาเลเซียโดยเฉพาะตรงปีนังมันก็เลยขยายค่ะเติบโตอีกสิ่งสำคัญหนึ่งเลยก็คือประเทศมาเลเซียเนี่ยเขามีนโยบายทางเศรษฐกิจที่แบบโอเพนเปิดรับนักลงทุนจากต่างชาติให้มาลงทุนแล้วเขาก็ได้โน้ตฮาวไปด้วยซึ่งประเทศที่มาเลเซียแบบต้อนรับอย่างดีเลยนะคะคือประเทศญี่ปุ่นซึ่งเป็นเจ้าต้นตำรับของนวัตกรรมแล้วก็โน้ตฮาวในยุคนั้นเลยค่ะซึ่งช่วงนั้นก็มีบริษัทใหญ่ๆของประเทศญี่ปุ่นนะมาตั้งในมาเลเซียเลยไม่ว่าจะเป็น Mitsubishi Honda Toyota ช่วยกันจัดตั้งโรงงานแล้วก็มีแบบ Sony Panasonic Hitachi อะไรก็มาทำให้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพอมีการลงทุนจากต่างชาติขนาดใหญ่ GDP ของมาเลเซียก็เลยเติบโตอย่างรวดเร็วในช่วง20 ปีหลังมานี้ค่ะซึ่งการเติบโตของมาเลเซียเนี่ยจะบอกว่าโอ้โหมันเติบโตแบบอย่างดีมากซะจนกระทั่งในปี 2008 ที่เกิด Hamburger Crisis ประเทศอื่นพังกันหมดมาเลเซียไม่พังค่ะแล้วก็ยังเติบโตได้ต่อเนื่องด้วยแล้วพอทำเงินได้ยิ่งมากรัฐบาลก็ยิ่งลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานของประเทศมากจนกระทั่งประเทศมาเลเซียนะใช่ไหมเขาเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงเรื่องแบบโครงสร้างพื้นฐานอย่างดีเลยไม่ว่าจะเป็นถนนท่าเรือทางเดินประชาชนอินเทอร์เน็ตอย่างเลิศแล้วพอโครงสร้างพื้นฐานดีการคมนาคมสะดวกประเทศมาเลเซียเขาก็พร้อมที่จะเปิดรับแบบอุตสาหกรรมจากต่างชาติได้มากขึ้นเปิดรับการลงทุนจากต่างชาติได้มากขึ้นก็จะยิ่งเป็นโซนที่สามารถดึงดูดเงินลงทุนจากนักลงทุนได้มากขึ้นไงแล้วข้อดีที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของประเทศมาเลเซียอันนี้คล้ายๆประเทศไทยค่ะก็คือความที่เป็นประเทศในอาเซียนเนาะเพราะฉะนั้นประเทศอาเซียนเราเนี่ยค่าครองชีพต่ำค่ะมาเลเซียก็ค่าครองชีพต่ำแต่ความค่าครองชีพต่ำเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกประเทศที่ค่าครองชีพต่ำแล้วจะกลายเป็นข้อดีนะคะเพราะความที่ประเทศบางประเทศมีค่าครองชีพต่ำเนี่ยแปลว่า
ประเทศนั้นอาจจะโครงสร้างพื้นฐานไม่ดีน้ำไฟไม่เสถียรหรือเปล่าหรือว่าโอกาสในการสร้างเงินสร้างอาชีพสร้างรายได้โอกาสในการลงทุนไม่ค่อยมีหรือเปล่าแต่ไม่ใช่กับมาเลเซียไงเพราะอย่างที่บอกไปว่ามาเลเซียโครงสร้างพื้นฐานดีมากอยู่แล้วและที่สำคัญมาเลเซียเนี่ยยังเป็นประเทศที่ค่าครองชีพต่ำแต่มีโอกาสในการค้าและการลงทุนด้วยสิ่งนี้นะคะทำให้ประเทศมาเลเซียเนี่ยเป็นประเทศที่สามารถดึงดูดเงินลงทุนโดยตรงจากต่างชาติ Foreign Direct Investment หรือว่า FDI ได้เป็นอันดับ3ในอาเซียนเลยค่ะพูดมาขนาดนี้ถ้าเริ่มคิดว่าไปลงทุนในมาเลเซียก็คิดได้แต่ว่าอย่าพึ่งฟังความเสี่ยงก่อนเพราะทุกที่มีความเสี่ยงนะคะสำหรับความเสี่ยงของประเทศมาเลเซียเนี่ยก็อย่างที่เล่าให้ฟังนั่นแหละว่าประเทศมาเลเซีย20 ปีหลังที่ GDP เขาโตขึ้นมาได้เร็วขนาดนั้นเป็นเพราะว่าเขาเปิดรับการลงทุนจากต่างชาติซึ่งประเทศที่มาลงทุนในมาเลเซียหนึ่งในนั้นที่ลงแบบหนักๆเลยก็คือญี่ปุ่นใช่ไหมคะแปลว่าไม่ว่าจะเป็นเงินทุน GDP ที่โตขึ้นมาเทคโนโลยีอะไรใดๆของมาเลเซียเนี่ยตลอด20 ปีที่ผ่านมาพึ่งพาญี่ปุ่นเยอะนะแต่อย่าลืมว่าวันนี้เศรษฐกิจโลกมันไม่ดีค่ะประเทศญี่ปุ่นเป็นหนึ่งในประเทศที่โดนพิษเศรษฐกิจแบบจังๆแล้วก็แรงสุดๆเลยเพราะฉะนั้นถามว่าญี่ปุ่นวันนี้ยังเอาตัวเองได้รอดยากจะมาลงทุนในมาเลเซียเยอะๆเหมือนเดิมไหมไซคิดว่าไม่นะคะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือความเสี่ยงของมาเลเซียค่ะว่าถ้าประเทศญี่ปุ่นถอยไม่เอาเงินมาลงแล้วเนี่ย GDP ของมาเลเซียมันจะอืดไหมมันจะสโลว์ไหมหรือว่ามันจะยังโตเหมือนเดิมไหมอันนี้ไม่ใช่แค่ GDP นะคะแต่ว่ารวมถึงเทคโนโลยีโน้ตฮาวนวัตกรรมต่างๆในประเทศมาเลเซียที่มันเคยเฟื่องฟูขึ้นมาได้เพราะว่ามีญี่ปุ่นเข้ามาซัพพอร์ตและความเสี่ยงที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการคอร์รัปชันค่ะเพราะการคอร์รัปชันในมาเลเซียเนี่ยก็ไม่เบาเหมือนกันนะคะถ้าใครเคยดูช่องทราย Money Monster มาแล้วเนี่ยใครเคยดูคลิปนี้บ้างไหมคะโจโลคดีโกงชาติคนนี้ก็คือฉ่ำมากเลยนะคะโจโลเนี่ยเขามาโกงเงินของประเทศมาเลเซียไปได้โดยการที่หลอกให้อดีตนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียไว้วางใจนะคะแล้วก็หลอกให้ตั้งโซเวียนเวลฟันขึ้นมาชื่อว่า 1MDB ค่ะแล้วก็ในนั้นเขาก็มีกลโกงในการโอนเงินไปเชลคอมพานีอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่าโกงเงินไปเนี่ยนะคะปิดจบรัฐบาลมาเลเซียเสียหายไปมูลค่าเกือบ 4,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐใครยังไม่ดูไปกดดูเลยคลิปโจโลสนุกมากอวยตัวเองก็ได้ทำให้คะแนนความไม่คอร์รัปชันของประเทศมาเลเซียนะคะอยู่ที่50คะแนนค่ะเป็นประเทศที่มีการคอร์รัปชันอยู่ที่57 1คือดีนะ180คือไม่ดี57จาก180ประเทศทั่วโลกก็คือก็กลางๆถามไทยแลนด์โอ้โหไทยแลนด์ได้คะแนนความไม่คอร์รัปชันอยู่ที่34คะแนนบอกว่าอุ๊ยน้อยกว่ามาเลเซียมันไม่ได้อ่านอย่างนั้นยิ่งน้อยยิ่งโกงเยอะจ้าถ้าเกิดว่าเยอะแบบ100ก็คือใส่ปิ๊ง0ก็คือโกงยับประเทศไทยน้อยกว่าคือโกงมากกว่าเขาซึ่งตอนนี้นะคะก็เลยทำให้ประชาชนของมาเลเซียเรียกว่า 71% ของประเทศเขามองเลยค่ะว่าการคอร์รัปชันคือปัญหาหลักที่รัฐบาลต้องแก้แล้วจากนี้ประเทศมาเลเซียมีแผนจะโตยังไงต่อก็มี New Industrial Master Plan นะคะหรือ NIMP 2030 ค่ะที่มีเป้าหมายหลัก3ประการคือ 1. มุ่งการเน้นอุตสาหกรรม High Tech แล้วก็ High Value 2. คือสร้างนวัตกรรมการวิจัยและพัฒนาผ่านเทคโนโลยี Industry 4.0 และ 3. คือทำทั้งหมดนี่แหละจะต้องยั่งยืนด้วยแล้วถามว่าตอนนี้ญี่ปุ่นไม่ค่อยไหวจะเอาเงินไปลงมาเลเซียคือไม่ไหวที่จะเอาเงินไปลงที่ไหนทั้งนั้นแหละแล้วมีที่ไหนมาทดแทนไหมก็บอกเลยนะคะว่ามีค่ะเพราะว่าประเทศมาเลเซียด้วยโลเคชันอะไรใดๆเนื้อหอมนะคะประเทศที่มาลงทุนในมาเลเซียก็มี Intel ค่ะแล้วก็ Infineon ซึ่งรัฐบาลมาเลเซียเขาสนับสนุนการมาลงทุนของต่างชาติแบบสนับสนุนดีมากเลยนะคะก็คือเขาไปสนับสนุนด้านการศึกษาค่ะโดยการสนับสนุนด้านการศึกษาให้มีเด็กเนี่ยจบวิศวกรออกมาแล้วแบบตอบรับกับความต้องการของบริษัทที่มาลงทุนในประเทศมาเลเซียอย่างนี้เลยสรุปแล้วก็คือประเทศมาเลเซียเนี่ยถ้าจะมองว่าเป็นคู่แข่งของเราก็เป็นอีกหนึ่งคู่แข่งที่น่ากลัวนะคะเพราะว่า20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมาเลเซียเขาเติบโตอย่างเร็วมากๆแล้วถ้าเกิดใครจะบอกว่าแต่ยังไงเศรษฐกิจมาเลเซียก็ยังดูเล็กกว่าบ้านเราอยู่ดีแหละใช่ค่ะเศรษฐกิจของมาเลเซียยังดูเล็กกว่าบ้านเรามันก็เป็นแค่ที่เพราะว่าเขามีคนน้อยกว่าแค่นั้นหรือเปล่าคะ